พบกับอมรเดียวนะวันนี้อมรก็จะมาสอนทำสลามเองจะเป็นสลามสีอะไรเดี๋ยวเราไปดูกันเลยก็จะเป็นสลามสีใสนะอย่างแรกที่เราต้องมีภาชนะข้นค่ะไม้ข้นค่ะช้อนเล็กๆค่ะไว้ตวงนะคะแล้วก็อันนี้ไว้ตักค่ะกิซารินบอแลกค่ะอันนี้ใครจะใช้เป็นบอแลกก็ได้นะแล้วก็ต่อไปก็จะเป็นกาวค่ะเราจะใช้เป็นกาวน้ำใสนะเดี๋ยวเรามาดูกันเลยว่าจะทำยังไงก็มีน้ำด้วยนะคะเราก็ต้องมาผสมน้ำยาสลามก่อนค่ะเราก็จะใช้ช้อนนี้นะคะใครจะใช้เป็นอย่างอื่นก็ได้นะคะเราจะใช้ประมาณนี้ก็จะประมาณหมดขวดเลยไหมคะเดี๋ยวเราขอไปผสมก่อนนะโอเคเราก็ผสมเสร็จแล้วนะแล้วก็เขย่าเราใช้ประมาณ8 ช้อนนะเขย่าเลยใช้ได้อย่างนี้แล้วต่อไปเราก็จะมาเอากาวเทใส่ภาชนะเลยค่ะเราจะใช้ประมาณ2 ขวดนะมันจะมีที่ปิดด้วยนะกันให้ไหลนะอันนี้เราจะใช้1 ขวดหรือ2 ขวดเราจะทำ1 ขวดก่อนนะเราไปให้หมดเลยถ้าได้ยินเสียงอะไรก็ขออภัยด้วยนะต่อไปเราก็มาคนกาวให้เข้ากันเลยค่ะพอกาวเข้ากันแล้วเราก็จะใช้น้ำยาสลามนี่แหละค่ะลงไปเลยนะคะเทลงไปประมาณ2 ช้อนก่อนนะเดี๋ยวเราคนดูก่อนแล้วก็จะเริ่มเกาะตัวเป็นก้อนแล้วนะคะก็ค่อยๆคนนะทำไปเรื่อยๆจนกว่าจะเป็นก้อนนะคะอมรขอแนะนำให้ใช้เยอะกว่าอมรนิดนึงนะอมรก็จะเพิ่มกิซาลินมาไปนิดนึงเพราะมันไม่เป็นให้เลยค่ะก็จะประมาณนี้แล้วก็มาเขย่าเลยค่ะขอโทษด้วยนะถ้าสต็อปนานสต็อปเยอะอะแล้วก็คนเลยค่ะเทลงไปแล้วก็คนเลยนะคะมันก็จะเริ่มเป็นแล้วเห็นไหมคนไปเรื่อยๆจนกว่าจะเป็นนะโอเคตอนนี้ของเราก็ได้แล้วนะมันก็จะรู้สึกแข็งๆนิดนึงคือมันแล้วยังจับไม่ได้นะเดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันจะใส่ไหมเดี๋ยววันพรุ่งนี้หรือวันต่อๆไปก็อย่าลืมมาดูกันด้วยนะแต่ subscribe มาเลยนะบ๊ายบาย